คุณเชื่อไหมครับว่าศรัทธาที่สร้างมานานกว่า 1,500 ปีสามารถถูกลบหายไปได้ในพริบตาเพียงเพราะความคิดที่แตกต่างเราจะไปเปิดบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ทั่วโลกไม่มีวันลืมกับวาระสุดท้ายของพระพุทธรูปบามิยันวันนี้ผมพามาดูคลิปสั้นๆที่กำลังเป็นไวรัลในหมู่คนรักประวัติศาสตร์จากช่องที่ชื่อว่า Lyra's Letters ซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอเกร็ดประวัติศาสตร์และงานศิลปะได้ลึกซึ้งกินใจโดยเนื้อหาที่นำเสนอมียอดคนกดถูกใจพุ่งไปกว่า 200,000 คนซึ่งทางเจ้าของช่องได้พาดหัวเอาไว้ได้เจ็บแสบและตรงใจคนทั้งโลกว่า Evil cannot build only destroy หรือแปลเป็นไทยว่าความชั่วร้ายไม่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใดทำได้เพียงทำลายล้างเท่านั้นเรื่องราวสุดสะเทือนใจนี้จะเป็นยังไงแล้วทำไมชาวโลกถึงยังโกรธแค้นและเจ็บปวดกับการสูญเสียครั้งนี้ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปเจาะลึกรายงานชิ้นนี้พร้อมกันเลยครับคลิปนี้พาเราย้อนดูวินาทีที่หัวใจคนทั้งโลกต้องสลายครับกับภาพของพระพุทธรูปบามิยันในอัฟกานิสถานมรดกโลกอายุกว่า 1,500 ปีที่ยืนตระหง่านผ่านสงครามมันนับไม่ถ้วนแต่กลับต้องมาจบสิ้นลงในปี 2001 ด้วยน้ำมือของกลุ่มตาลิบันครับแต่สิ่งที่ไม่ค่อยมีใครรู้คือท่านไม่ได้ถูกทำลายง่ายๆกลุ่มตาลิบันต้องใช้เวลาถึง 25 วันระดมยิงทั้งปืนใหญ่ปืนต่อสู้อากาศยานและรถถังแต่ทำได้แค่รอยขีดข่วนจนสุดท้ายต้องสั่งคนงานห้อยตัวลงมาเจาะรูและฝังระเบิดไดนาไมต์ทีละจุดก่อนจะกดปุ่มระเบิดจนกลายเป็นผุ่นผงโดยผู้นำตาลิบันในขณะนั้นอ้างเหตุผลว่าเป็นรูปเคารพจอมปลอมที่ขัดต่อหลักศาสนาแต่เดี๋ยวก่อนครับเรื่องนี้ยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่านั้นเพราะมีการวิเคราะห์กันว่าสาเหตุที่แท้จริงอาจไม่ใช่เรื่องความเชื่อล้วนๆหรอกครับแต่น่าจะเป็นเรื่องของเกณฑ์การเมืองระดับโลกมากกว่าเนื่องจากในช่วงนั้นรัฐบาลตาลิบันกำลังถูกคว่ำบาตรจากสหประชาชาติหรือ UN และถูกตัดงบช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมบางก็ว่านี่คือการประชดชาวโลกที่ให้คุณค่ากับก้อนหินมากกว่าชีวิตชาวอัฟกันที่กำลังอดอยากการระเบิดครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการส่งสัญญาณความโกรธแค้นไปกระแทกหน้าประชาคมโลกนั่นเองครับและที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือในซากปรักผักพังและถ้ำบริเวณรอบๆองค์พระยังมีการค้นพบเศษชิ้นส่วนคัมภีร์โบราณที่แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับต้องบอกว่าชะตากรรมของคัมภีร์เหล่านี้ทุลักทุเลมากเพราะบางส่วนถูกแรงระเบิดทำลายบางส่วนถูกขโมยออกไปขายต่อในร้านขายของเก่าจนกระจัดกระจายไปทั่วโลกงานหนักจึงตกที่เหล่านักภาษาศาสตร์และนักโบราณคดีครับที่ต้องทำงานแข่งกับความเปราะบางเพราะคัมภีร์ส่วนใหญ่ทำจากเปลือกไม้เบิร์ชและใบลานที่เก่าจนกรอบสภาพแทบจะเป็นก้อนดินหรือผุยผงแค่แตะแรงนิดเดียวประวัติศาสตร์อาจสลายคามือได้ทันทีพวกเขาต้องใช้เวลาหลาย10 ปีค่อยๆใช้เทคโนโลยีสแกนและแกะรอยตัวอักษรที่เลือนหายนำเศษเสี้ยวเล็กๆนับพันชิ้นมาประติดประต่อกันยิ่งกว่าการต่อจิ๊กซอว์ที่ไม่มีภาพต้นแบบซะอีกจนเมื่อแปลความออกมาได้ก็พบความจริงที่น่าทึ่งครับว่าบามิยันคือศูนย์รวมของพระพุทธศาสนาทุกสายเพราะพบทั้งคัมภีร์ของฝ่ายมหายานและฝ่ายเถรวาทอยู่รวมกันและหนึ่งในชิ้นส่วนสำคัญที่กู้คืนมาได้ก็คือจารึกบทสวดที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดีอย่างเยธัมมาต้องบอกว่านี่คือคาถาที่เปรียบเสมือนหัวใจของพระพุทธศาสนาและที่น่าทึ่งก็คือมันเป็นบทเดียวกันกับที่เราค้นเจอในจารึกโบราณของไทยเราอย่างในยุคทวารวดีตามธรรมจักรหรือแผ่นดินเผาต่างๆเลยล่ะครับโดยเนื้อหาที่จารึกไว้ได้ซ่อนหลักธรรมเรื่องปฏิจจสมุปบาทเอาไว้ซึ่งว่าด้วยเรื่องของเหตุและผลการเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยฟังแล้วเหมือนกับว่าท่านพยายามจะทิ้งคำสอนสุดท้ายไว้เตือนสติคนทั้งโลกว่าทุกสรรพสิ่งล้วนอาศัยเหตุปัจจัยเกี่ยวเนื่องกันจึงเกิดขึ้นและเมื่อเหตุปัจจัยนั้นดับไปสิ่งนั้นก็ย่อมดับตามไปด้วยไม่เว้นแม้แต่ตัวท่านเองก็ตามครับแล้วตอนนี้สถานการณ์ตรงจุดนั้นเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่ามีความหวังครับเหตุการณ์ประทับใจที่สุดเกิดขึ้นปี 2015 เมื่อจางซินหยูและเหลียงหงคู่รักนักผจญภัยชาวจีนทุ่มเงินส่วนตัวกว่า 4 ล้านบาทใช้เทคโนโลยีฉายแสง 3D หรือ 3D Laser Projection
คืนชีพภาพพระพุทธรูปทองคำสว่างไสวกลางช่องเขาท่ามกลางน้ำตาแห่งความตื้นตันของชาวบ้านส่วนแผนการสร้างใหม่ของจริงนั้นปัจจุบันทีมผู้เชี่ยวชาญเยอรมันกำลังรวบรวมเศษหินนับพันชิ้นมาต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์ยักษ์แต่โลกยังถกเถียงกันครับว่าควรสร้างใหม่ให้เหมือนเดิมหรือควรปล่อยช่องว่างไว้แบบนั้นเพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงความโหดร้ายของสงครามเอาล่ะครับหลังจากที่เราได้เห็นเรื่องราวจากต้นทางกันไปแล้วทีนี้เราลองมาส่องฝั่งชาวเน็ตนานาชาติกันบ้างครับว่าเขาคิดเห็นยังไงกับการสูญเสียมรดกโลกครั้งนี้จะเดือดดาลแทนคนรุ่นหลังขนาดไหนหรือมีความเห็นมุมมองอื่นอีกไหมบอกเลยว่าแต่ละคอมเมนต์อ่านแล้วจุกอกคนรักประวัติศาสตร์อย่างเราแน่นอนครับแต่ก่อนจะไปลุยผมขอกำลังใจจากเพื่อนๆคนละ1ไลค์แล้วฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับขอย้ำนิดหนึ่งว่าคำแปลในคลิปใช้โปรแกรมอัตโนมัติอาจมีคลาดเคลื่อนบ้างฝากเพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับเริ่มกันที่ภาพที่1ครับเป็นคอมเมนต์ปักหมุดจากเจ้าของช่องคุณไลราข้อมูลแน่นและลึกมากครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วมีความพยายามจะช่วยรูปปั้นนี้เยอะมากครับทั้งจากประเทศตะวันตกผู้นำศาสนาอิสลามสายกลางและผู้นำประเทศเพื่อนบ้านของอัฟกานิสถานโดยเน้นเรื่องการรักษามรดกทางวัฒนธรรมทางพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนรวมถึงประเทศเมืองพุทธอย่างไทยศรีลังกาและแม้แต่อิหร่านก็เสนอตัวขอซื้อพระพุทธรูปพวกนี้ครับทางยูเนสโกก็พยายามเจรจาแย้งว่านี่ไม่ใช่รูปเคารพทั้งศาสนาแต่เป็นแบบอย่างทางศิลปะและประวัติศาสตร์ที่น่าชื่นชมซึ่งจริงๆแล้วแม้แต่กลุ่มตาลิบันเองตอนปี 1999 รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของเขายังเคยพูดเลยว่าแม้อัฟกานิสถานจะไม่มีชาวพุทธแล้วแต่บามิยันจะไม่ถูกทำลายกลับกันจะได้รับการปกป้องด้วยแต่ดูเหมือนการตัดสินใจทำลายครั้งนี้จะไม่ได้เกิดจากแรงจูงใจทางศาสนาล้วนๆหรอกครับแต่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ UN คว่ำบาตรและสมาชิก UN ส่วนใหญ่ปฏิเสธที่จะรับรองสถานะรัฐบาลของตาลิบันครับฟังจบแล้วถึงกับอ๋อเลยครับสรุปแล้วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาแต่เป็นเรื่องของเกมการเมืองระดับโลกที่เอาศิลปะล้ำค่ามาเป็นตัวประกันเพื่อต่อรองอำนาจฟังแล้วมันน่าเจ็บใจจริงๆครับไปต่อที่ภาพที่2ครับคุณแคลคอมเมนต์ว่าการได้เห็นงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถึงแม้ผมจะเป็นคริสเตียนก็ตามกลายเป็นช่องว่างเปล่าๆบอกตรงๆว่ามันทำให้ผมรู้สึกปั่นป่วนในท้องจริงๆส่วนงามที่งดงามของประวัติศาสตร์มนุษย์ถูกทำลายทิ้งไว้เพียงเปลือกที่กลวงเปล่าแห่งความเกลียดชังซึ่งคอมเมนต์นี้โดนใจคนไปถึง 25,000 ไลค์เลยนะครับและมีคอมเมนต์ย่อยเข้ามาเสริมกันเพียบเลยเริ่มจากคุณสควิดบอกว่าผมก็คิดเหมือนกันเลยมันคือชิ้นส่วนประวัติศาสตร์ที่หายไปลองจินตนาการดูสิครับว่าเราสูญเสียประวัติศาสตร์ไปมากแค่ไหนแล้วจากเหตุการณ์คล้ายๆกันในอดีตอย่างน้อยอันนี้เราก็ยังมีรูปถ่ายและบันทึกเหลือไว้ดูนะซึ่งมีคนกดไลค์เห็นด้วยถึง672คนครับแล้วคุณเฟรก็มาตอบต่อว่าเราสูญเสียเหตุการณ์ไปเยอะมากครับเรารู้ว่ามีรูปปั้นภาพวาดและวัตถุโบราณจำนวนมหาศาลที่ถูกทำลายหรือถูกลืมเพราะความเกลียดชังในหน้าประวัติศาสตร์ลองจินตนาการถึงสิ่งที่เราไม่เคยแม้แต่จะค้นพบดูสิครับอ่านแล้วจุกอกอย่างแท้จริงครับลองนึกดูว่าถ้าไม่มีใครบันทึกไว้เราก็คงไม่รู้เลยว่าโลกเราเคยมีสิ่งที่งดงามขนาดนี้อยู่ถือเป็นบทเรียนราคาแพงของมนุษยชาติเลยครับมาที่ภาพที่3คุณวอบอกว่าผมเป็นเอทิสต์หรือคนไม่นับถือศาสนานะผมภาวนาให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นผมรักประวัติศาสตร์ถึงแม้จะไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ก็มันแย่มากพระพุทธรูปพวกนี้สวยงามและใหญ่ยักษ์มากแรงงานที่ใช้สร้างต้องมหาศาลแน่เลยมากกว่าแรงที่ใช้ทุบทำลายเยอะอย่างน้อยเราก็ยังเหลือรูปถ่ายไว้ดูต่างแน่ซึ่งคอมเมนต์นี้มีคนกดไลค์ไป313คนครับแต่ดราม่าเกิดตรงนี้ครับเมื่อคุณจิมเข้ามาสวนเรื่องความเชื่อว่าหวังว่าสักวันคุณจะเข้าใจนะว่าคอมพิวเตอร์ยังต้องมีคนสร้างมันระเบิดตุ้มกลายเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ได้ร่างกายและจิตใจมนุษย์ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนกันซึ่งเขากำลังเปรียบเปรยถึงพระเจ้านั่นเองครับแหมจากเรื่องประวัติศาสตร์กลายเป็นดีเบตเรื่องพระเจ้าสร้างโลกซะงั้นแต่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเรื่องบามิยันนี่มันกระทบใจคนทุกกลุ่มจริงๆไม่ว่าจะเชื่อแบบไหนก็ตามครับภาพที่4คุณแครชชาวคริสเตียนบอกว่าผมเป็นคริสเตียนและเห็นด้วยว่ามันบีบหัวใจมากประวัติศาสตร์มนุษย์ควรถูกรักษาไว้เพื่อเรียนรู้น่าเศร้าที่พวกเขาสร้างมาดีจนยืนหยัดได้ตั้ง 1,500 ปีแต่กลับต้องมาถูกทำลายด้วยความเขลา
ซึ่งคอมเมนต์นี้มีคนกดไลค์ไป86คนครับแต่คุณทาแย้งแรงมากครับว่าโอเคงั้นช่วยสอนหน่อยสิว่ารูปปั้นพวกนี้สอนอะไรคุณจากการแค่ตั้งอยู่เฉยๆความจริงคือถ้าไม่มีใครบอกคุณก็ไม่รู้หรอกอีกอย่างศาสนาก็ไม่ใช่ว่าจะสอนศีลธรรมเสมอไปนะงานนี้ฟลายก็สวนกลับแบบเผ็ดร้อนว่าแล้วนครเมกกะสอนอะไรหลุมศพของนบีมูฮัมหมัดสอนอะไรคนก็แค่ไปเคารพที่นั่นถ้าคิดแบบคุณอนาคตคนก็จะทำลายเมกกะและมาดีนะห์จนราบคาบโดยอ้างว่าเป็นแค่วัตถุแห่งการบูชาหรือรูปเคารพของคนโบราณเหมือนกันโอ้โหดุเดือดมากครับคู่นี้แต่คุณฟลายก็ย้อนได้เฉียบคมนะครับเพราะถ้าเราเริ่มทำลายศรัทธาของคนอื่นวันหนึ่งสิ่งที่เราศรัทธาก็อาจจะโดนทำลายด้วยเหตุผลเดียวกันน่าคิดมากๆครับภาพที่5คุณแบดบอกว่าผมเป็นมุสลิมจากอินโดนีเซียครับที่นี่คุณจะเจอวัดฮินดูและพุทธเก่าแก่เยอะมากบางแห่งยังได้รับการบูรณะอยู่เลยการได้ไปเที่ยวชุมวัดเหล่านั้นทำให้ผมอบอุ่นหัวใจมันทำให้รู้สึกว่าบรรพบุรุษของพวกเรานี่เก่งจริงๆคอมเมนต์นี้น่ารักมากครับคนกดไลค์ไปถึง 2,100 คนเลยทีเดียวนี่แหละครับคือตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจอ่านแล้วรู้สึกดีจริงๆครับภาพที่6คุณแจ็คบอกว่าต่อให้คุณไม่ใช่ชาวพุทธคุณก็ต้องยอมรับว่านี่คือหลักฐานว่ามนุษยชาติสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้คนที่อาศัยอยู่แถบภูเขานั้นสร้างมันไว้ให้คนรุ่นหลังดูแต่ตอนนี้เรากลับไม่ได้ดูแล้วซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยครับกดไลค์กันไป498คนเห็นด้วย1,000,000%ครับความยิ่งใหญ่ทางสถาปัตยกรรมมันข้ามพ้นเรื่องเชื้อชาติศาสนาไปแล้วแต่มันคือศักยภาพของมนุษย์เรานี่แหละครับภาพที่7อันนี้คนไทยมาเองหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ยอดไลค์ถล่มทลายถึง 6,900 ไลค์ครับคุณดิมฟาดว่าใครก็ตามที่จงใจทำลายอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์คือคนชั่วร้ายอย่างแน่นอนลองนึกภาพการศึกษาเส้นทางสายไหมแล้วได้เห็นพระพุทธรูปในตะวันออกกลางสิมันน่าทึ่งจะตายแล้วคุณสินเข้ามาให้ความรู้เสริมว่าคนเอเชียกลางสมัยก่อนนับถือหลายศาสนาผสมผสานกันนะทั้งพุทธแบบตะวันออกและคริสต์แบบตะวันตกก่อนที่แนวคิดเรื่องอิสลามจะเข้ามามันไม่ใช่ความผิดของพวกเขาหรือชาวอาหรับที่อพยพมาแต่เป็นที่ปรัชญาของพวกเขาต่างหากซึ่งมีคนกดไลค์เห็นด้วย156คนซึ่งคุณดิมก็ตอบกลับน่ารักครับว่าขอบคุณที่แชร์ครับผมไม่ได้เรียนเรื่องศาสนามาลึกซึ้งแต่เพิ่งรู้ว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งทางค่านิยมพื้นฐานน่ารักมากครับเป็นการถกเถียงที่ใช้เหตุผลและข้อมูลไม่ใช่อารมณ์สังคมอินเทอร์เน็ตควรเป็นแบบนี้เยอะๆนะครับภาพที่8คุณลิมบอกว่าในฐานะชาวพุทธมันทำลายหัวใจผมมากที่ต้องเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถูกทำลายลงแบบนี้ซึ่งกดไลค์ไปถึง 4,500 คนมีคุณเอสมาตอบว่าคิดเหมือนกันความเขลาของคนนำไปสู่หายนะซึ่งมีคนกดไลค์32คนแต่ที่แรงคือคุณชาเข้ามาสวนกระแสครับว่าแค่การกราบไหว้รูปปั้นก็งมงายพอแรงแล้วการทำลายชิ้นส่วนวัตถุโบราณก็แค่ซ้ำเติมเข้าไปแหมแรงเหมือนกันนะครับเนี่ยเจอคอมเมนต์แบบนี้เข้าไปก็สตันเหมือนกันนะครับบางทีเส้นแบ่งระหว่างความศรัทธากับความงมงายของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันจริงๆภาพที่9คุณดีโฟคอมเมนต์ลึกซึ้งว่าในฐานะชาวพุทธที่ปฏิบัติเคร่งครัดเรารู้ดีว่ารูปปั้นก็เป็นเพียงวัตถุเหมือนกับทุกสิ่งที่ล้วนชั่วคราวนี่เป็นสิ่งล้ำค่าที่สอนให้เราเห็นว่าความรักควรส่งไปที่ไหนบนโลกนี้ซึ่งหมายถึงไม่ใช่ที่วัตถุนั่นเองครับคอมเมนต์นี้มีคนกดไลค์346คนคุณเดอะเสริมสั้นๆว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปซึ่งมีคนกดไลค์22คนและมีคุณฟอร์มาแซวว่าอนุสาวรีย์พุทธถูกทำลายแต่ชาวพุทธที่ปฏิบัติจริงกลับเดือดร้อนน้อยที่สุดมีคนกดไลค์5คนแต่คุณเพอแย้งได้น่าคิดครับว่าทุกอย่างชั่วคราวก็จริงแต่ถ้าคุณไม่พยายามปกป้องรากเหง้าของตัวเองการมีอยู่ของคุณก็ไม่มีความหมายนะขมกริบทั้งสองฝั่งเลยครับฝั่งหนึ่งก็ปล่อยวางตามหลักธรรมอีกฝั่งก็ยืนหยัดเพื่อปกป้องรากเหง้าเป็นโจทย์ที่ตอบยากจริงๆครับว่าจุดสมดุลมันอยู่ตรงไหนปิดท้ายที่ภาพที่10คุณวินสรุปได้คมข่ายว่าการทำลายพระพุทธรูปบามิยานคือความสูญเสียที่น่าเศร้าของประวัติศาสตร์มนุษย์แต่พระธรรมสอนให้เราไม่ยึดติดกับความเกลียดชังพระพุทธเจ้าไม่ได้หายไปไหนท่านไม่เคยอยู่ในก้อนหินแต่อยู่ในความจริงที่สถิตในใจเราเหมือนที่พระธรรมบทกล่าวไว้ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรซึ่งมีคนกดไลค์เห็นด้วยถึง461คนครับแต่คุณ GFS พอแย้งในมุมมองนักโบราณคดีครับว่าต้องยกเครดิตให้ชาวพุทธที่มองบวกได้แต่ในมุมมองทางโบราณคดีและวัฒนธรรมเรื่องนี้มันให้อภัยไม่ได้ครับสักวันหนึ่งใครบางคนก็จะมาทำลายสถานที่สำคัญอื่นๆอีกโดยอ้างเหตุผลของเขาความผิดพลาดที่สุดของนักโบราณคดีคือการอนุญาตให้การเมืองเข้ามาปะปนกับโบราณคดี
เพราะผมมาจากที่ที่คนดูหมิ่นและทำลายมรดกชาติตัวเอง เพียงเพราะมันไม่ตรงกับวาระทางการเมืองของพวกเขา เป็นการปิดท้ายที่ทรงพลังมากครับ แม้ศาสนาจะสอนให้เราให้อภัย แต่ในแง่ของประวัติศาสตร์เราคงยอมให้ความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกไม่ได้แล้วล่ะครับอ่านจบแล้วต้องบอกว่าจุกและลึกจริงๆครับแม้เหตุการณ์จะผ่านมากว่า20 ปีแล้วแต่ความเจ็บปวดของการสูญเสียมรดกโลกมันไม่เคยจางหายไปเลยทั้งข้อมูลเบื้องหลังเรื่องการเมืองการเสนอเงินซื้อจากไทยและศรีลังกาไปจนถึงการถกเถียงเรื่องการปล่อยวางกับการปกป้องประวัติศาสตร์เพราะประวัติศาสตร์เป็นสมบัติร่วมกันของมนุษยชาติครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งที่จะมีสิทธิ์ทำลายแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับประเด็นเรื่องการสร้างใหม่คิดว่าเราควรสร้างท่านขึ้นมาให้สวยงามเหมือนเดิมหรือควรปล่อยทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงสงครามแบบนี้ต่อไปลองพิมพ์ความเห็นมาคุยกันใต้คลิปนะครับผมรออ่านทุกมุมมองของทุกคนครับและขอกระซิบบอกนิดหนึ่งว่าจริงๆในคลิปต้นฉบับยังมีคอมเมนต์เดือดๆและข้อมูลเจาะลึกอีกเป็นหมื่นคอมเมนต์เลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำ EP 2 เจาะลึกต่อหรืออัปเดตเรื่องการบูรณะล่าสุดช่วยกันดันคลิปนี้ให้ถึง 100,000 วิวหน่อยครับแค่ช่วยกันคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่ารอ EP 2 รับรองว่าจัดให้ไวแน่นอนครับสุดท้ายนี้ถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์เข้มข้นแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ